สวัสดีครับมาถึง EP ที่71กันแล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่71นี้เรามาวาดรูปดอกกุหลาบกันดีกว่าไม่น่าจะเรียกว่าวาดเรียกว่าสร้างดอกกุหลาบกันดีกว่านะครับผมสำหรับวิธีการทำนั้นจะทำยังไงเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผมเริ่มแรกนะครับให้เราสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับผมสำหรับสีเนี่ยเราก็จะใช้สีแบบเกรเดียนนะครับผม โดยให้สีอ่อนนะครับสีตัวนี้นะครับอยู่ด้านนอกสีเข้มนะครับตัวนี้นะครับอยู่ด้านในนะครับซึ่งผมนั้นก็ได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับผมจากนั้นก็ทำการปรับเกรเดียนนี่ให้ขอบให้ตัวด้านในมีพื้นที่มากกว่าตัวด้านนอกนะครับลองสักประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมจากนั้นก็ทำการ Copy นะครับผมไปที่ Edit ไปที่ Copy นะครับผมแล้วก็ไปที่ Edit ไปที่ผ่าน In Font นะครับเพื่อให้ตัววงกลมที่เรา Copy ขึ้นมาใหม่เนี่ยอยู่ด้านบนนะครับทำการย่อขนาดลงมานะครับก็ขนาดเล็กสักประมาณนึงนะครับผมจากนั้นก็เลือกทั้งสองวงกลมเลยครับไปที่ Object นะครับผมไปที่ Blend นะครับผม Make เพื่อทำการสร้างให้เขาขึ้นมาเป็นหลายๆชั้นนะครับไปที่ Object อีกครั้งหนึ่งไปที่ Blend ไปที่ Blend Option นะครับผมเราจะสร้างตัวกลีบกุหลาบเนี่ยขึ้นมาสัก8ชั้นดูก่อนนะครับผมกดโอเคครับผมหลังจากนั้นก็ไปที่ Effect นะครับผมไปที่ Distort and Transform แล้วก็ไปที่ Roughen นะครับตอนนี้ก็อาจจะดูไม่เป็นดอกกุหลาบนะครับเดี๋ยวเราลองปรับเรื่อยๆก่อนนะครับมาที่สมูทนะครับเลือกดีเทลนี้ให้อยู่สักประมาณ2ก็กำลังสวยนะครับอืม6ก็น่าจะดีครับเมื่อเราดูแล้วว่าโอเคก็กดปุ่มโอเคครับผมถ้าดูแล้วเขายังดูเล็กเกินไปเนี่ยก็อาจจะขยายข้างนอกเข้ามานะครับตอนนี้ก็ดูเป็นดอกกุหลาบแล้วนะครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดเราไม่ชอบสีที่ผมเตรียมให้เนี่ยเราอาจจะทำเป็นสีใหม่ก็ได้นะครับก็ทำเหมือนเดิมครับก็สร้างวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับคราวนี้เราก็จะลองเปลี่ยนเป็นสีม่วงดูก็ได้นะครับด้านในเนี่ยให้เป็นสีเข้มกว่าด้านนอกนะครับแล้วก็ทำการ Copy เขาขึ้นมาก็ผ่าน In Font ย่อเขาลงมานะครับเลือกทั้งสองแล้วก็ไปที่ Object นะครับไปที่ Blend Make แล้วก็ Object อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ Blend Option นะครับลองดูที่6ดูก็ได้ครับกดปุ่มโอเคไปที่ Effect แล้วก็ใช้เรารู้สึกว่ามันจะมืดไปหน่อยนะครับแล้วลองเปลี่ยนให้สีเขาสว่างกว่านี้หน่อยหรือไม่ก็อันนี้ก็ให้เข้มไปเลยครับอย่างนี้ดีกว่าครับอืมเป็นไงบ้างครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับผมเพื่ออาจจะได้เป็นดอกกุหลาบแบบที่ถูกใจของใครขึ้นมาเองนะครับผมเท่านี้เราก็ได้กุหลาบของเราขึ้นมาแล้วนะครับผมยังไงก็ลองทำแล้วลองมาอวดกันได้นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับถ้าเกิดชอบยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมสำหรับ EP หน้านั้นเราจะมาวาดรูปอะไรนั้นฝากติดตามด้วยละกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ